เดี๋ยวไปเล่าให้แม่โอ๋ฟังนะว่ามาเห็นอะไรบ้างที่ตัวเลย นี่พ่อช่วย ที่ตัวยังเป็น มันว่ายน้ำเป็นไหม เป็น พ่อว่ายน้ำเป็นไหม เป็น เป็นกูยังไม่ชัดเลยว่ายน้ำเป็นด้วย บายบาย ลูลู บายหายอะไร ไปดูต่อนะ โอ้ใหญ่เอาติดฟ้านี่ข้าวโพดอ่ะจัดกล้วยแม่งลูกน้อยเอาฟันมันอยู่ขนาดบึ้มเอา เอากล้วยตรงนี้ออกให้หน่อยดิสองฝัน ไม่ห้า เดี๋ยวมันก็กินเองนะ เอาเข้าไปในนี่โอ้ดูฟันดิดู ฟันกลางก็ยังไม่บดอาหารนะ โอ้โห เบลอเนี่ย ไม่ทำร่วงน้ำอีก ก็ไว้ โอ้โห นี่คือหน้านะ เขาบอกว่ากินน้ำหวีได้แล้วเนี่ย ได้ เอาพอแล้ว ที่สอง โอ้โห ดูดิ เอา ที่ตัว